ใหญ่นะเธอนะเราจะต้องมีหน้าอกใหญ่ที่สุดหน้าอกเราคับปีทำยังไงก็ได้ดันให้มันไปถึง C จริงแล้วภายในคืออึดอัดมากโครงกดทับเนื้อของเราจนเป็นรอยแดงอะสรีระไซส์หุ่นเป็นยังไงทุกคนมีความสวยมีเสน่ห์เหมือนกันหมดนะคะ Okay, alright. สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sis Talk น้องคะ Sis Talk น้องคะหายไปนานมากลินไม่ได้มาเมาส์มอยกับช่วง Sis Talk น้องคะนานมากๆเลยก็วันนี้มาแล้วนะคะก็มีท็อปปิกมาเมาส์ให้ฟังกับ4เคล็ดลับเลือกบราใส่สบายไม่อึดอัดปัญหาใหญ่เลยของผู้หญิงกับเรื่องนมนะคะก็คือการเลือกบรานะคะเลือกบรายังไงให้มันถูกใส่ยังไงให้สบายนะคะก่อนอื่นขอเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนมก่อนนะคะว่าเมื่อก่อนตอนสมัยที่ลินแบบเป็นสาวแรกรุ่นแบบมัธยมปลายวัยใสมหาลัยตอนต้นนะคะกำลังเป็นสาวเปรี้ยวเฟี้ยวฟ้าวเราก็มีชุดความคิดที่ว่าเราจะต้องมีหน้าอกใหญ่ที่สุดหน้าอกเราคับปีทำยังไงก็ได้ดันให้มันไปถึง C โดยการเลือกบราที่มันแบบมีโครงแบบแน่นๆมีแบบฟองน้ำหนาๆเหมือนแบบขนมปังแพรทุกคนอย่างนั้นเลยยิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีรู้สึกว่ายิ่งหน้าอกใหญ่ยิ่งสวยดูเป็นสาวแซ่บนะคะแล้วก็ต้องเลือกเสื้อให้มันรัดๆเพื่อที่จะได้เห็นว่าฉันมีหน้าอกใหญ่นะเธอนะอะไรเงี้ยไม่รู้ไปเอาชุดความคิดนั้นมาจากไหนนะคะตอนนั้นคือไม่ได้รู้สึกดีเลยคือโอเคตอนใส่เราก็รู้สึกว่าเรามีหน้าอกใหญ่ดูแฮปปี้แต่จริงๆแล้วภายในคืออึดอัดมากหายใจไม่ออกใครที่เคยใส่บรามีโครงมาก่อนจะมีปัญหานี้แน่นอนคือโครงกดทับเนื้อของเราจนเป็นรอยแดงอะแล้วยังหายใจไม่ออกเพราะว่ามีฟองน้ำทับหน้าอกเข้าไปอีกรัดแน่นที่สุดแล้วก็เลือกบราให้มันไซส์เล็กๆเพื่อที่จะได้เค้นหน้าอกให้มันดูล้นๆใหญ่ๆเป็นความคิดที่ผิดมากๆหายใจลำบากมากใช้ชีวิตลำบากมากสิ่งแรกที่กลับมาบ้านเลยก็คือปกตะขอเสื้อในแล้วถอดแผ่นอนบนเตียงแล้วก็หายใจเข้าไปลึกๆสูดเอาออกซิเจนที่เราไม่ได้มีอากาศหล่อเลี้ยงมาเลยทั้งวันใช้ชีวิตลำบากไม่รู้ว่าจะลำบากอย่างนั้นไปเพื่ออะไรทำไปทำไมนะคะก็พอโตขึ้นมาได้เรียนรู้มีประสบการณ์ต่างๆแล้วก็มาค้นพบว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเค้นหน้าอกอะไรกันขนาดนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงทุกคนมันมีความสวยในแบบของตัวเองไม่ว่าจะหน้าอกทรงไหนสรีระไซส์หุ่นเป็นยังไงทุกคนมีความสวยมีเสน่ห์เหมือนกันหมดนะคะความสวยงามเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับไซส์ของหน้าอกเลยทุกคนมันอยู่ที่แบบattitude เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยโอเค goodbye คือโยนทิ้งหมดเลยนะคะไม่ใส่อีกเลยนะคะแล้วนี่ก็เลยเลือกเป็นบราไร้โครงใส่รู้สึกสบายกว่าหายใจง่ายกว่าใช้ชีวิตคล่องตัวกว่านะคะหรือบางทีนี่ก็ใส่เป็นแค่ซิลิโคนปิดจุกเลยแค่นั้นเลยนะคะก็นั่นแหละนั่นคือประสบการณ์แย่ๆของมินกับการใส่บรารัดแน่นเน้นโครงแน่นๆต่างๆนะคะนี่ก็คือไม่เอาแล้วเนาะนี่ก็เลยรู้สึกอยากมาแบ่งปันเพื่อนๆว่าถ้าใครนะคะอยากเดินทางสายสบายให้นมได้พักผ่อนนะคะนินมี4เคล็ดลับในการเลือกบรามาฝากเพื่อนๆค่ะปิ้งมีบราโผล่มาตรงนี้แล้วจ้าเพราะว่าดิฉันจะมาเล่าให้ฟังว่าบราที่ใส่สบายมันควรจะเป็นยังไงนะคะข้อที่1เลยก็คือไร้โครงค่ะเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากกับดีไซน์บรานะคะไม่ต้องมีโครงก็ทำให้หน้าอกทรงสวยได้นะคะและที่สำคัญเนี่ยบราที่ไม่มีโครงเนี่ยมันก็จะไม่เข้าไปกดทับเนื้อของเราเวลาถอดออกมาก็จะไม่เป็นรอยช้ำหรือเป็นรอยแดงบนผิวนะคะข้อแรกเลยนะคะถ้าใครอยากจะใส่บราที่มันสบายๆก็คือไร้โครงค่ะข้อที่2นะคะเลือกดีไซน์ที่โค้งรับหน้าอกค่ะถึงเราจะเซย์กู๊ดบายต่อน้องโครงและน้องฟองน้ำหนาแน่นแล้วอะก็ยังอยากจะมีอกทรงสวยใช่ไหมทุกคนแล้วก็ลองเลือกดีไซน์ที่เขาแบบมีการเย็บเข้ารูปตรงช่วงหน้าอกนะคะก็จะทำให้เวลาเราใส่บราเนี่ยหน้าอกเราดูทรงสวยมากขึ้นนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเวลาเราไปจับเลือกบราเนี่ยเขาจะแบบมีเย็บตรงขอบใต้หน้าอกแบบเนี้ยแล้วมันจะทำให้เวลาใส่แล้วหน้าอกได้รูปทรงสวยค่ะข้อที่3นะคะเลือกที่ผ้ายืดหยุ่นค่ะผ้าที่ยืดหยุ่นเนี่ยช
ช่วยสรีระหน้าอกของเราได้ดีมากๆนะคะเพราะว่ามันทำให้ผ้าเนี่ยโค้งรับไปตามสรีระของหน้าอกของเรานะคะไม่รัดแน่นจนเกินไปไม่ทำให้อึดอัดแล้วเวลาที่เราขยับเขยื้อนร่างกายเนี่ยความยืดหยุ่นของผ้าเนี่ยมันก็จะโค้งรับไปกับการขยับเขยื้อนของร่างกายของเราด้วยทำให้มันไม่รัดแน่นจนเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกบราเนี่ยลองจับผ้ายืดดูก่อนว่าเฮ้ยความยืดหยุ่นมีไหมเอ่ยนะคะเนี่ยจับดูเลยนะคะถ้าแบบผ้ามันยืดแบบนี้คือใช้ได้ค่ะมีความยืดหยุ่นยืดแล้วให้มันหยุ่นกลับมาด้วยนะไม่ใช่แบบยืดไปเลยอันนั้นไม่เอาข้อที่4นะคะสายปรับได้ค่ะทำไมจะต้องเลือกบราที่สายปรับได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เองนะอันนี้มาจากประสบการณ์ของนินเลยนินเคยเลือกซื้อบราแบบที่ไม่มีสายปรับได้แล้วบางทีมันไม่เข้ากับสรีระร่างกายของเราบางคนช่วงไหล่สั้นช่วงตัวยาวอะไรเงี้ยหน้าอกหย่อนหน่อยหรือหน้าอกอยู่สูงหน่อยแล้วพอถ้าสายมันปรับไม่ได้มันก็อาจจะทำให้หลังหน้าอกกดทับกับไหล่จนเกินไปนะคะแล้วทำให้เราอึดอัดหายใจไม่สะดวกเพราะฉะนั้นควรจะเลือกบราที่สายมันปรับได้เพื่อให้มันเข้ากับสรีระของเรานะคะไม่รั้งหน้าอกจนเกินไปหรือไม่ทำให้หน้าอกหย่อนจนเกินไปนะคะปรับให้เข้ากับสรีระของเราค่ะซึ่งเคล็ดลับทั้ง4ข้อเมื่อกี้นะคะที่นินกล่าวมาเนี่ยบราแบรนด์นี้คือมีครบทุกอย่างเลยนะคะนั่นก็คือแบรนด์โจรีนรุ่นคลาวไลกาบราค่ะอย่างที่นินได้บอกนะคะว่าผู้หญิงทุกคนมีคอนดิชันร่างกายหุ่นทรงเต้านมที่แตกต่างกันไปค่ะความพิเศษของคลาวไลกาบราเนี่ยคือเนื้อผ้าที่ผลิตโดยไลกาเทคโนโลยีจากอเมริกาที่นุ่มเป็นพิเศษยืดหยุ่นแล้วก็ทนกับการซักด้วยนะทุกคนสาวๆเนี่ยสามารถใส่ร่วมกันได้เลยตั้งแต่ไซส์ A70 ไปจนถึง C85 ค่ะเนื้อผ้าเขาขยายไปตามการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเลยดีไซน์ช่วงหน้าอกนะคะเป็นแบบ 3D ครับทำให้สวยอยู่ทรงไม่ต้องงอโครงเลยค่ะเนื้อผ้าเขาจะมีรูระบายอากาศด้วยนะคะแล้วก็ช่วยยับยั้งแบคทีเรียด้วยใส่สบายไม่อึดอัดระหว่างวันแน่นอนที่พูดมาทั้งหมดนะคะก็คือครบจบในตัวเดียวเลยนะคะกับบราแบรนด์โจรินรุ่นคลาวไลกาค่ะนินชอบที่ดีไซน์เขาไม่ต้องมีตะขอด้านหลังเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบเรียบแบบนี้เลยนะคะใส่สบายใส่ง่ายก็คือสวมแล้วก็ถอดออกนะคะไม่ต้องมาแบบเอื้อมมือแบบนี้นะคะแล้วก็สามารถใส่แมทกับเอาท์ฟิตในลุคประจำวันได้เลยคือใส่บราเหมือนไม่ใส่บราทุกคนอย่างตัวเนี้ยที่นินใส่อยู่นะคะก็เป็นของโจลีนรุ่นคลาวไลกาบราเหมือนกันนะคะดูสิทรงสวยมากๆนะคะแล้วนินก็ใส่ทับกับเบลเซอร์ก็คือดูดีดูไม่โป๊ด้วยนะคะสบายมากๆเดี๋ยวนินจะไป mix and match กับสีที่เหลือให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะสุดท้ายนี้นะคะนินอยากจะฝากขอย้ำกับสาวๆทุกคนนะคะเรื่องความสวยงามในแบบฉบับของตัวเองค่ะไม่ว่าจะสรีระแบบไหนทรงอกแบบไหนหุ่นยังไงนะคะทุกคนก็มีความสวยในแบบของตัวเองค่ะความสวยนะคะไม่ได้ขึ้นกับทรงหรือไซส์ของหน้าอกเลยทุกคนเลิกเค้นเลิกฝืนธรรมชาติกันนะคะให้น้องนมได้พักผ่อนกันดีกว่าเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะนินก็ขอตัวไปแล้วก็ถ้าใครอยากให้นินทำท็อปปิกเกี่ยวกับอะไรเมาส์มอยเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์กันเข้ามาบอกนะคะเดี๋ยวนินจะจัดให้ตามคำขอค่ะไปละบาย버전을 들킬까